วันนี้พามาดูว่าอาคารหน้ากว้าง20เมตรตรงนี้ไม่มีเสากลางครับสูงทั้งหมดเนี่ยรวมโครงทัดเนี่ย12เมตรนะโดยเป็นหัวเสาประมาณ 11.5 เนี่ยเราใช้เสาขนาดเท่าไหร่บอกไว้ก่อนนะอย่าก๊อปปี้เหมือนเช่นเดิมนะเหมือนที่ผมเคยบอกไว้อย่าก๊อปปี้นะครับต้องให้วิศวกรเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ผลิตตามอย่างของเราเนี่ยวิศวกรที่โรงงานเป็นผู้ออกแบบแล้วเราก็ผลิตโครงสร้างจากที่โรงงานแล้วเอามาติดตั้งที่หน้างานมันก็เลยมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยอันนี้ใช้เวลาประกอบ2วันก็จบแล้วนะครับไปดูแบบกันก่อนอันดับแรกเลยเนี่ยตัวเสานะครับถ้าสังเกตเห็นเนี่ยมันจะมีเฉพาะรอบนอกไม่มีตรงกลางใน20เมตรไม่มีเสารับนะครับส่วนรอบนอกที่ต้องมีเนี่ยมันไว้สำหรับรับผนังนะด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเอาไว้รับผนังข้างนะครับเพราะถ้าไม่มีเสาผนังข้างก็จะลำบากหน่อยเวลาทำแล้วเราออกแบบให้มีเสารัดรอบกันไปเลยนะครับแล้วก็ตัวของขนาดจะเห็นว่าเนี่ยครับด้านข้างที่รับโครงหลังคาเนี่ยจะเป็นไวแฟง300คูณ150ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับประกอบไปด้วยเพจหนา16มิลแล้วก็มีเจโบน6ตัวเป็น M16ลึก40เซนนะครับคูณ400คือ40เซนส่วนด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะเป็น6ต้นเนี้ยอันเนี้ยเราไม่ได้รับแรงอะไรเราใช้ตัว250คูณ125ตัวนี้รับแค่กันศาสตร์26เมตรเท่านั้นใช้ตัวนี้ก็พอแล้วนะสำหรับการออกแบบของเรานะครับต้องบอกขอบแบบของเรานะนั้นเพื่อนๆลองไปดูกันมาวัดขนาดกันเริ่มต้นก่อนเสา300คูณ150ก็คือตัวนี้นะครับตัวด้านข้างนี้ด้านข้างที่รับโครงเสา300ก็คือ30เซนติเมตร150ก็คือ15เซนติเมตรนี่นะครับที่เราเรียกว่าไวแฟง300คูณ150เจโบน M16 6ตัวก็1 2 3แล้วก็4 5 6ตัวนะครับสำหรับเสาส่วนเพจเนี่ยหนาอยู่ที่16มิลลิเมตรนะครับก็คือประมาณนี่ครับ16มิลขนาดของตัวเพลทเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใหญ่กว่าตัวเสาประมาณ10เซนนะครับอย่างเช่นฝั่งเนี้ย300มันต้องใช้เพลท400ส่วนฝั่งเนี้ย150มันจะต้องใช้เพลท250ก็เป็นมาตรฐานของเราที่วิศวกรออกแบบนะครับส่วนเสาต้นตรงกลางเมื่อกี้ในแบบมันเขียน250คูณ125ใช่ไหมครับมาดูกัน250ก็คือ25เซน125ก็คือ12.5เซนเจโบน6ตัวนี่ครับเพลทก็ใหญ่กว่า10เซนโดยประมาณก็ฝั่งนี้250ก็ต้องเป็น350ส่วนฝั่งนี้125ก็ต้องเป็น225นี่ขนาดเสาไม่เพียงพอนะครับจริงๆมันมีเรื่องของการออกแบบซึ่งอันเนี้ยอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะวิศวกรเขารู้ก็คือนี่เนี่ยชุดรับของตัวเพลทนะครับผมชุดรับเพลทตัวนี้ต่อมาก็เป็นชุดเสริมกระดูกต่างๆนะครับจุดนี้ข้างบนนะครับชุดเสริมที่เกี่ยวกับให้มันมีจุดรับโครงที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็คือตรงนี้นะครับมองเห็นกันไหมเนี่ยถ้าฝั่งที่รับโครงหลังคามีแต่ถ้าฝั่งที่ไม่ใช่รับโครงหลังคาจะไม่มีนะครับนี่นะลองดูกันนะครับมันจะมีคานลัดรอบมีคาดกากบาทซึ่งพวกเนี้ยถ้าเป็นทั่วไปเราไม่สามารถรู้ได้อยู่แล้วว่าตรงจุดไหนต้องมีหรือไม่ต้องมีนะครับก็ให้คนออกแบบเขาจัดการนะครับเราเป็นผู้ดูตามแบบแล้วเราก็จัดการทำให้ตรงกับแบบถ้าสำหรับผมคือเราออกแบบเองเราผลิตเองเราติดตั้งเองครับดังนั้นก็ควบคุมกันเองทั้งหมดเลยใครสงสัยเกี่ยวกับโครงสร้างโกดังโรงงานครับก็ทักมาที่ใต้คลิปหรือใครสนใจสร้างก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ